สุดขั้วระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่1ธันวาคม2565และแล้วก็ก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้ซึ่งดูเหมือนว่าปีนี้บริเวณประเทศไทยของเราเจอฝนตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนก็มีฝนหน้าฝนก็น้ำท่วมถึงหน้าหนาวยังเจอกับฝนนอกฤดูทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายและในช่วงนี้จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะเข้ามาทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศที่หนาวเย็นซึ่งพ่อแม่พี่น้องหลายท่านต่างตั้งหน้าตั้งตารออากาศที่หนาวเย็นนี้โดยคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามดูกันว่าอากาศหนาวเย็นนี้จะอยู่กับเราได้อีกกี่วันและความหนาวเย็นแบบสุดๆขั้วจะอยู่ในช่วงวันไหนส่วนฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดบริเวณพื้นที่ใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงออกประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องถึงบริเวณประเทศไทยที่มีอากาศแปรปรวนหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของประเทศไทยทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ซึ่งในวันนี้มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมมากขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเมื่อมองจากโมเดลสภาพอากาศแล้วจะเห็นได้ว่าเส้นความกดอากาศเท่าหรือเส้นแห่งความเย็นที่ 1014 ได้เริ่มแตะเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวเย็นโดยมีอุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงส่วนในบริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ส่วนในบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมจึงส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคจากปัจจัยที่ส่งอิทธิพลดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราและชลบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตร หลังจากนั้นตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่วันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างและมีแนวโน้มเคลื่อนเข้ามาทางบริเวณอ่าวไทยซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงวันและเวลาดังกล่าวในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคและจะมีฝนตกหนักส่วนมากอยู่บริเวณตอนล่างของภาคหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำได้เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาทางบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียในวันที่3ธันวาคมโดยจะเริ่มส่งผลกระทบทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองแบบต่อเนื่องและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรลงไปจนถึงตอนล่างของภาคโดยพื้นที่ที่มีฝนตกหนักส่วนมากอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของภาคหลังจากนั้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนยังคงตกหนักแบบต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำโดยจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอยู่ในบริเวณตอนกลางของภาคหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคใต้ในช่วงดึกของวันที่3ธันวาคมซึ่งส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักแบบต่อเนื่องจนถึงวันที่4ธันวาคม2565ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณตอนบนของภาคใต้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้ตอนบนหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณภาคใต้ไปในช่วงค่ำของวันที่4ธันวาคมซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากแบบต่อเนื่องโดยกระจายตัวเกิดขึ้นได้ทั้งภาคหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นในบริเวณทะเลอันดามันโดยมีการคาดหมายว่าอาจทวีกำลังแรงขึ้นถึงระดับพายุไซโคลนแต่ลักษณะของพายุนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงจะส่งผลทางอ้อมโดยดึงดูดทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าสู่บริเวณประเทศไทยซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นอกจากที่ต้องเฝ้าระวังกับฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วให้เฝ้าระวังคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันที่จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 3-4 ธันวาคม 2565 โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าว
หลังจากนั้นในวันที่ 6 ธันวาคม 2565 มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่ยังคงทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนบริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยอีกรอบหนึ่งซึ่งอิทธิพลของมวลอากาศเย็นในรอบนี้จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นจัดเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากตามโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์ที่ 1016 และ 1018 ได้เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านจึงคาดว่าจะทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศเย็นถึงหนาวและบางพื้นที่มีอากาศหนาวจัดเกิดขึ้นได้เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2565 จะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องยังคงเป็นบริเวณภาคใต้ส่วนมวลอากาศเย็นในรอบนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมลึกถึงบริเวณตอนกลางของประเทศจึงส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะและมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 9 ธันวาคมนี้นะคะจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ